ถือว่าตัวโตและก็พวกเยอะช้างโขลงนี้ก็ยึดโป่งนี้อยู่นานทีเดียวก็หลายตัวนี่นาก็ต้องอยู่กันเยอะหน่อยแต่ก็นะเห็นใจเก้งบ้างนี่รอตั้งแต่หัวค่ำแล้วรอจะเข้าโป่งคุณพี่ช้างก็ไม่ออกจากโขลงสักที